มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายสมาชิกนะคะ ครอบครัวมหาเศรษฐีมนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดีเศรษฐีข้างบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันเช่นเคยกับรายการทฤษฎีกลับหลังหันนะคะ พูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตและมุมในการคิดนะคะ เรื่องของความหมายชีวิตนะคะ การอยู่บนโลกใบนี้อย่างไรนะคะให้เป็นสุขสงบเย็นเป็นประโยชน์ระดับจิตวิญญาณนะคะวันนี้ดูหน้าขาวมากเลย บางทีไฟเฟยนะคะโทรศัพท์นี่มันก็ไม่รู้จะจัดยังไงนะคะทุกอย่างวางอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมบางวันก็หน้าใสบางวันก็หน้ามืด สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะมาจากทางต่างประเทศนะคะแล้วก็ทั่วไทยมาแล้วภาคใต้ภาคเหนือนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้พูดเรื่องที่มันก็เป็นเรื่องที่พูดยากเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจได้หลายระดับค่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่ขบคิดนะคะโต้แย้งนะคะทุ่มเถียงกันมาอย่างยาวนานเหมือนกันนะคะคือกินเนื้อสัตว์กับไม่กินเนื้อสัตว์แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการกินเจนะคะปรินว่าน่าจะมีประมาณสัก 2-3 เทปที่คุยเรื่องนี้เรื่องการกินเจนะคะคนที่ยังไม่ผ่านจุดนี้ยังมีความรู้สึกแบบจะยังไงดีเราจะกินเจหรือเราจะกินมังสวิรัติหรือเรากินเนื้อสัตว์นี่เราบาปไหมนะคะเมื่อเทปก่อนหน้านี้ที่พูดเรื่องศีลห้าคือการละตัวตนนะคะพูดเรื่องการข้อแรกคือการไม่ทำลายชีวิตผู้อื่นนะคะคนที่เขามาฟังเนี่ยถ้ายังมีมิจฉาทิฏฐิอยู่ในใจเยอะหมายถึงความเห็นผิดไปตามความเชื่อของตัวเองเนี่ยนะคะเขาก็จะเรียกพวกเราที่คุยกันแบบนี้ว่าพวกมือถือสากปากถือศีลนะคะพวกปากว่าตาขยิบเพราะว่าในขณะที่คุณบอกว่าข้อที่คุณควรทำในการละตัวตนคือไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นพอคุณจัดรายการเสร็จคุณก็ต้องไปกินปลากินกุ้งกินไก่นะคะกินหมูกินเนื้อทุกคนก็ไปกินอาหารกันพวกนี้ปากว่าตาขยิบนะเหมือนกับว่าไม่ได้ฆ่าเองแต่ก็กินนะคะไม่ได้ฆ่าเองแต่ก็กินแล้วมันจะได้อะไรอ่ะปรินแล้วอย่างนี้เราจะหลุดพ้นได้เหรอเรายังกินชีวิตคนอื่นอยู่เราจะมีอิสรภาพในชีวิตได้ยังไงนะคะปรินว่าข้อนี้หลายๆคนคงสงสัยบางคนก็รู้ตัวว่าสงสัยอยู่แต่บางคนก็ยังไม่ได้นึกถึงเป็นข้อสงสัยขึ้นมาเพียงแค่ปฏิบัติชีวิตไปตามแต่ละวันไปนะคะเรื่องนี้น่าคุยเพราะว่ามีต้นเรื่องมานะคะเมื่อวานมีข้อความจากสมาชิกท่านหนึ่งส่งมาให้ปรินเป็นคนที่เขาแอบซุ่มฟังรายการมา1 ปีนะคะซุ่มฟังรายการมา1 ปีแล้วถึงเพิ่งมาคุยนะคะเพิ่งจะส่งข้อความมาเล่าให้ฟังว่าเขามาเจอรายการได้ยังไงแล้วฟังแล้วเขาได้อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราคุยกันวันนี้ในเรื่องนี้ค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีสวยๆนะคะไปถึงสมาชิกมหาเศรษฐีครอบครัวมนุษย์มงคลเศรษฐีข้างบ้านทุกท่านนะคะพูดถึงเรื่องนี้เมื่อกี้ปรินเกริ่นมาแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจได้หลายมิตินะคะแล้วก็พูดไปพูดมาบางทีมันก็เหมือนงูกินหางนะคะบางทีเราก็เหมือนจะเข้าใจแต่ทำไปสักพักหนึ่งเราก็เหมือนจะงงชีวิตขึ้นมาอีกแล้วนะคะวิธีการคิดค่ะถ้ารินบอกแล้วว่าเราต้องมีวิธีตั้งต้นการคิดของเราก่อนนะคะถ้าเราเนี่ยคิดว่านะคะหรือมีจุดประสงค์มุ่งหมายของจิตวิญญาณว่าเราละตัวตนนะคะละตัวละตนเป็นอิสระระดับไหนอิสระก็มีหลายระดับนะคะถ้าเป็นอิสระระดับที่ไม่มีตัวเราแม้แต่ความอิสระมันก็จะไม่มีนึกออกไหมคะความอิสระที่เราคุยกันตอนนี้อิสระภาพทางจิตวิญญาณเนี่ยนะคะมันจะมีหลายระดับที่ยังมีอิสระภาพต้องมีเราต้องมีตัวที่เรานึกถึงนะคะไม่อย่างนั้นเราจะไม่รู้ว่าตอนนี้
เรามีอิสรภาพหรือเปล่าจริงไหมคะเราต้องดูว่าตอนนี้ตัวเราเนี่ยอยู่ในสถานะมีอิสรภาพหรือเปล่านั่นก็เป็นอิสรภาพระดับหนึ่งแต่ถ้าเราจะดำเนินรอยนะคะไปจนถึงการหลุดพ้นที่เขาพูดกันว่าหลุดพ้นเนี่ยมันไม่มีแม้แต่อิสรภาพคือมันนิยามไม่ได้ว่านี่คืออิสรภาพเนื่องจากมันไม่มีตัวเราให้อ้างอิงมันไม่มีตัวเราให้อ้างอิงคือมันไม่มีอะไรเลยนะคะในความหมายอย่างนั้นทีนี้ในเรื่องของการกินเนื้อสัตว์ไม่กินเนื้อสัตว์ปรินขึ้นแคปชั่นเอาไว้ว่าเป็นเรื่องของกิเลสตัณหาอุปาทานโอ้โหใช้คำพระทำไมเธอถึงใช้คำพระละปรินเธอเป็นมนุษย์ธรรมดา มันครอบคลุมมันเหมือนเราทับศัพท์อะเหมือนเราทับศัพท์ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะเราใช้คำว่าคอมพิวเตอร์เราจะเข้าใจว่าเนี่ยคอมพิวเตอร์ถ้าเราใช้คำว่าอะไรนะอะไรกระด้างพันละมุนพันซอฟต์แวร์ใช้คำว่าละมุนพันอย่างเงี้ยไม่เข้าใจถูกไหมคะไม่เข้าใจตัวฮาร์ดแวร์เขาเรียกว่ากระด้างพันโอ้ไม่เข้าใจนะคะต้องมาอธิบายกันยาวอีกใช้เป็นทับศัพท์ไปนะคะแต่เราไม่ได้จะเป็นพระเป็นอะไรมาพูดแบบนั้นทับศัพท์ไปก่อนนะคะทีนี้มาดูต้นเรื่องนะคะต้นเรื่องที่ส่งข้อความมาคุยกับปรินเมื่อวานนะคะบอกว่าสวัสดีค่ะคุณปรินสวัสดีค่ะพี่เพิ่งมาติดตามจำผิดอีกคนหนึ่งที่บอกฟังมาปีนึงอันนั้นน่าจะเป็นพี่คนึงนะคะคนนี้ไม่ใช่คนอีกคนหนึ่งนะพี่เพิ่งมาติดตามเพจของคุณปรินได้ไม่นานเองค่ะเคยเข้าไปใน YouTube แค่ผ่านๆนะคะแต่ช่วง1 ปีที่ผ่านมาก็ศึกษาเรื่องจิตวิญญาณมาเรื่อยๆเป็นผู้สนใจนะคะและเป็นอะไรที่ชอบทางนี้มากยิ่งศึกษาลึกลงไปยิ่งชอบและรู้มาว่าการจะเข้าถึงตัวเองต้องกลับมาที่ตัวเองแรกๆก็ตามฟังไปทั่วเลยค่ะจนกลางปีที่ผ่านมาเริ่มไม่ฟังใครเลยค่ะกลับเข้ามาอยู่กับตัวเองเรียนรู้เข้าใจมีบททดสอบผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆจนมีอยู่ช่วงหนึ่งได้ไปรับฟังธรรมะลึกซึ้งที่สถานธรรมแห่งหนึ่งนะคะเขาบรรยายเรื่องการทานเจเราไม่ควรทานเนื้อสัตว์นะคะก็ซึ้งในรสพระธรรมมากนะคะซึ้งในรสธรรมะมากกอไก่มา4 ตัวนะคะซึ้งแต่ตนเองทำอาชีพขายเนื้อนะคะขายเนื้อสัตว์เพราะเป็นเจ้าของร้านสเต็กทำร้านสเต็กนะคะทีนี้จิตตกมากค่ะหลังจากไปซึ้งในรสพระธรรมเรื่องการทานเจการกินเจแล้วซึ้งมากจิตตกค่ะไม่อยากขายเนื้อสัตว์แล้วสงสารคิดไปต่างๆนานาจากที่ขายดีมากๆตอนแรกนะคะลูกค้านี่แน่นร้านยอดขายดีมากปรากฏว่ายอดขายตกฮวบลงมาแบบใจหายในวงเล็บยังไม่รู้ตัวว่าเพราะอะไรนะคะแล้วเป็นแบบนี้อยู่หลายเดือนก็หาสาเหตุทุกอย่างพยายามพาจิตตัวเองกลับขึ้นมามันก็ไม่ได้แบบเดิมที่ขายดีทุกวันนะคะเขาบอกว่าที่หนักพอๆกันนะคะอีกข้อที่หนักพอๆกันเมื่อก่อนขายดีตอนนี้ยอดขายตกและอีกข้อหนึ่งที่ตกหนักเหมือนกันก็คือนะคะคิดว่าเป็นคนดีจิตใจสะอาดจะคิดเรื่องเงินมากไม่ได้แหมมันช่างเป็นโรคร้าย2 โรคที่เกิดขึ้นพร้อมกันนะคะจิตตกเรื่องขายเนื้อสัตว์ไม่พอจิตตกอีกเรื่องว่าแหมเราเป็นคนดีเป็นคนแบบจิตใจสะอาดเราจะนึกถึงเงินมากไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเป็นความโลภไปกลายเป็นรู้สึกผิดไปอีกนะคะอยากสละทุกอย่างไปอีกไม่อยากได้อะไรแล้วอยากทำเพื่อคนอื่นทั้งที่เราก็ยังต้องกินต้องใช้มีค่าใช้จ่ายของเราอยู่ซึ่งมันกลายเป็นความขัดแย้งกันค่ะคุณปริมจนวันหนึ่งนะคะลองกดเข้าไปฟังใน YouTube เรื่องวิธีหาทางทำงานกับพระผู้สร้างนะคะเป็นเทปของปรินในช่อง YouTube ก็โดนใจไปเต็มๆค่ะ
จากนั้นก็ตามฟังมาที่เพจฟังวนไปค่ะยิ่งวันหยุดนี่ฟังทั้งวันนะคะจนได้แง่คิดหลายเรื่องมากๆได้ทุกเทปจริงๆทั้งเรื่องชีวิตคู่อาชีพมหัศจรรย์ความคิดกับเงินใหม่นะคะซึ่งช่วงนี้ก็กลับมาขายดีในระดับหนึ่งแล้วค่ะแต่ยังไม่เสถียรเท่าไหร่จะพัฒนาและทำอย่างที่คุณปรินแนะนำยิ่งขึ้นไปนะคะพี่เชื่อว่ามันจะต้องกลับมาขายดีมากทุกวันแน่นอนนะคะยังไม่จบนะคะบอกว่าเมื่อก่อนตอนตระหนักรู้ใหม่ๆนะคะเคยอยากทำแบบที่คุณปรินกำลังทำนี่แหละคือออกมาถ่ายทอดให้คนอื่นนะคะแต่ก็คิดว่าควรหาประสบการณ์ทางจิตวิญญาณให้มากกว่านี้ก่อนสุดท้ายก็มาถูกทดสอบด้วยเรื่องที่เล่ามานี้นะคะก็พูดต่อมาถึงเรื่องพยัญชนะจักรานี้ข้ามไปนะคะเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่าตั้งใจนะคะตั้งใจว่าตนเองเนี่ยจะช่วยผู้อื่นได้ตระหนักรู้นะคะไม่มากก็น้อยไม่ทางตรงก็ทางอ้อมสุดท้ายขอขอบคุณคุณปรินและทีมงานทุกท่านมากที่ได้ทำรายการดีๆแบบนี้ออกมาขอให้ทุกท่านและคุณปรินมีความสุขมากๆนะคะขอบคุณมากๆจากหัวใจจริงๆขอบคุณค่ะขอหัวใจรัวๆนะคะให้พี่สมาชิกต้นเรื่องท่านนี้ก่อนนะคะที่ส่งข้อความมาเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะหยิบเรื่องนี้มาคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยสรุปนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือคุณเห็นไหมมันเหมือนกับดักนักศึกษาข้อหนึ่งไปดูเรื่องกับดักนักศึกษาด้วยนะคะกับดักนักศึกษาคือรู้สิ่งที่มันเป็นผลนะคะรู้ว่าทำอันนี้จะได้ผลอันนี้ส่วนมากนักศึกษาจะไปได้สิ่งนี้มาจากตำราหรือการบอกเล่านะคะว่าทำสิ่งนี้จะได้สิ่งนี้ทำสิ่งนี้เท่ากับดีทำสิ่งนี้เท่ากับไม่ดีนะคะนักศึกษาจะไปได้เรื่องพวกนี้มาแต่คนที่จะสามารถใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีที่เรานิยามว่ามันดีเนี่ยนะคะมันไม่ใช่เกิดจากความเข้าใจแบบนั้นมันต้องเกิดจากความเข้าใจองค์รวมบูรณาการนะคะคือด้วยความที่พี่ท่านนี้เนี่ยก็เพิ่งมาเจอรายการไม่นานฟังมาประมาณครึ่งปีนะคะแต่ก็ฟังเยอะมันจะต้องเกิดการบูรณาการทั้งหมดได้ก่อนข้อหนึ่งที่ปรินพูดช่วงหลังๆปรินจะพูดเสมอเลยว่าชีวิตคุณจะเอาอะไรนะคะเราบอกว่าเราจะเดินทางไปสู่อิสรภาพคือการละตัวละตนเพราะฉะนั้นคำว่าละตัวละตนเนี่ยนะคะมันไม่สามารถยึดอะไรไว้ได้เลยแม้กระทั่งผลของการที่เราทำเราก็ยึดเอาไว้ไม่ได้เรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลเกินกว่าที่จะอธิบายได้เข้าใจจากการพูดคุยและบอกเล่านะคะย้ำอีกครั้งว่าคุณไปพิจารณาคำนี้ดีๆนิ้วที่ชี้ไปดวงจันทร์ไม่ใช่ดวงจันทร์นะคะไม่มีใครสามารถจะพาคุณไปถึงดวงจันทร์ได้มันไม่มีนะคะมีแต่นิ้วชี้บอกว่าโน่นดวงจันทร์แล้วคุณก็ต้องมองตามนิ้วนั้นไปแล้วคุณก็ต้องใช้วิธีการของคุณในทางการทำความเข้าใจมันเองว่าอะไรคือดวงจันทร์ทำไมเขาถึงพาคุณไปดวงจันทร์ไม่ได้เพราะสุดท้ายมันไม่มีแม้แต่คุณมันไม่มีแม้แต่ดวงจันทร์นะคะความเข้าใจเนี้ยมันต้องถูกส่งต่อด้วยแค่วิธีเรื่องบางเรื่องอะค่ะโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นโลกุตระหรือเป็นเรื่องที่มันจับต้องไม่ได้เนี่ยคือมันไม่มีเราพูดได้แค่ว่าอะไรไม่ใช่นึกออกไหมคะเรากำลังพูดถึงสิ่งที่มันนิยามไม่ได้เพราะฉะนั้นเราบอกได้แค่ว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ทีนี้ถ้าคุณไปยึดติดผลของการทำหรือไปยึดติดการกระทำเช่นทำสิ่งการกระทำเช่นอะไรอะเช่นการกราบไหว้การสวดมนต์การนั่งสมาธิการอะไรก็แล้วแต่อันนี้เรียกว่ากิจกรรมถูกไหมคะในรายการพูดเรื่องนี้ไปแล้วมันคือกิจกรรมมันก็เป็นแค่นิ้วที่ชี้ไปดวงจันทร์มันไม่ได้พาคุณเข้าใจคำว่าดวงจันทร์นะคะกิจกรรมและผลคนส่วนใหญ่ไม่สามารถก้าวข้ามผลของสิ่งที่เราทำได้เพราะอะไรส่วนหนึ่งก็มาจากความเข้าใจที่ว่า
เราทำสิ่งใดมันจะได้ผลสิ่งนั้นปรินก็พูดเสมอว่าจักรวาลควบคุมสรรพสิ่งทุกอย่างให้หมุนวนไปเนี่ยด้วยประโยคแค่สั้นๆคือทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นถูกไหมคะแต่มันมีลึกกว่านั้นไงการที่ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นใช้ควบคุมสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งที่ระลึกถึงตัวเองได้จะเป็นรูปธรรมแบบไหนก็แล้วแต่จะมีกายไม่มีกายก็แล้วแต่เฉพาะสนามพลังงานที่มันยังนึกถึงตัวเองได้การนึกถึงตัวเองได้เท่านั้นถึงจะรู้ว่าเราทำอะไรแต่ถ้าคืออย่างพระพุทธเจ้าท่านบอกเราเนี่ยมันเป็นการออกจากเกมถูกควบคุมไว้ว่าทำอะไรได้แบบนั้นออกจากเกมคือไม่ได้ทำอะไรแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้กินข้าวไม่ได้เดินไม่ได้นั่งไม่มีผู้ทำจึงไม่มีการทำและไม่มีผลของการทำคือหลุดพ้นอธิบายง่ายๆแบบนี้อันนี้ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะเข้าใจเรื่องนี้ก่อนเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเอาเรากลับมาปรินบอกแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ว่ามันจะเข้าใจจากการฟังคุณต้องเอาไปคิดของคุณกลับมาที่เรื่องนี้เรื่องที่ว่าพี่เขาขายสเต็กนะคะแล้วไปฟังธรรมะมาเรื่องว่าเราไม่ควรกินเนื้อสัตว์ไม่ควรเบียดเบียนสัตว์นะคะจิตตกยอดขายตกแล้วบอกตัวเองเป็นคนรู้สึกถึงความเป็นคนดีที่คิดเรื่องเงินไม่ได้ไม่รู้ไปฟังเรื่องเทปคนดีมีตังค์หรือยังนะคะไม่รู้ไปฟังเทปทัศนคติที่มีต่อเงินหรือยังคงฟังแล้วแหละถึงบอกว่าก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาแล้วนะคะถ้าใครเพิ่งมาดูยังไม่ได้ดูก็ไปดูซะนะคะเราปรับทัศนคติต่อเงินเราพูดถึงวิธีการใช้ชีวิตแบบเป็นคนดีที่มีตังค์มันไม่ได้ผิดที่เงินมันไม่ได้ผิดที่ความอยากได้เงินของคุณแต่มันผิดที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะคิดยังไงคุณยังมีตัวตนอยู่คุณก็จะรู้สึกผิดนะคะกลับมาที่เรื่องนี้เป็นขออนุญาตหยิบนะคะเป็นคำสอนของพระเกจิอาจารย์สองรูปนะคะมาอ้างอิงปรินเซฟภาพนี้ไว้นานแล้วล่ะแต่ไม่เคยแชร์นะคะให้สมาชิกได้ดูท่านแรกนะคะเป็นหลวงปู่แหวนนะคะหลวงปู่แหวนสุจินโนค่ะท่านพูดไว้ว่าถ้ากินเจมันประเสริฐเป็นบุญใหญ่นักวัวควายก็ต้องเป็นพระอรหันต์หมดแล้วคนเราจะกินอะไรไม่สำคัญสำคัญที่ว่ากิเลสตัณหาตัดได้หรือเปล่าแล้วการกินเจก็ไม่ช่วยให้กิเลสตัณหาลดลงแต่ถ้าจะกินเพื่อสุขภาพแล้วก็อนุโมทนาฟังอีกครั้งนะคะเนี่ยนะมันมีเสียงวีดในหูนะคะถ้ากินเจมันประเสริฐเป็นบุญใหญ่นักวัวควายก็คงเป็นพระอรหันต์หมดแล้วคนเราจะกินอะไรไม่สำคัญสำคัญที่ว่ากิเลสตัณหาตัดได้หรือเปล่าแล้วการกินเจก็ไม่ช่วยให้กิเลสตัณหาลดลงแต่ถ้าจะกินเพื่อสุขภาพแล้วก็อนุโมทนานี่คือหลวงปู่แหวนอีกท่านหนึ่งนะคะขอเป็นคำสอนจากท่านพุทธทาสภิกขุนะคะท่านบอกเอาไว้ว่าข้อความนี้นะคะ8ตุลาคมอันนี้เป็นวันที่คนที่เขาแชร์มานะคะท่านพุทธทาสพูดไว้ว่ากินแต่เนื้อก็เป็นยักษ์กินแต่ผักก็เป็นข้างดังนั้นพุทธบริษัทจึงกินแต่อาหารที่บริสุทธิ์ปราศจากความหมายมั่นด้วยอุปาทานว่าเป็นนั่นเป็นนี่นอกจากเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติควรแก่การบริโภคของบุคคลผู้ปรารถนาความเป็นอิสระจากกิเลสฟังอีกครั้งนะคะกินแต่เนื้อก็เป็นยักษ์กินแต่ผักก็เป็นข้างดังนั้นพุทธบริษัทจึงกินแต่อาหารที่บริสุทธิ์ปราศจากความหมายมั่นด้วยอุปาทานว่าเป็นนั่นเป็นนี่นอกจากเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติควรแก่การบริโภคของบุคคลผู้ปรารถนาความเป็นอิสระจากกิเลสสาธุนะคะขอบคุณหลวงปู่แหวนขอบคุณท่านพุทธทาสภิกขุ
ความหมายคืออะไรในเทปเก่าๆเราเคยคุยกันว่าคนสองคนทำสิ่งเดียวกันแต่วัตถุประสงค์เริ่มต้นของสองคนนี้ไม่เหมือนกันในหลายเทปพูดเรื่องนี้ไว้นะคะเพราะฉะนั้นในขณะที่ทำเรื่องเดียวกันแต่คนที่ทำนั้นเป็นคนละคนคนละคนไม่ใช่ว่ากายคนละกายนะคะการเป็นของการทำการเป็นที่เริ่มต้นมาทำเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะอย่างที่ท่านพุทธทาสบอกว่าควรแก่การบริโภคของบุคคลผู้ปรารถนาความเป็นอิสระจากกิเลสคนกินข้าวเหมือนกันคนหนึ่งนะคะเป็นใครเป็นนางสาวนั่นนางนายนี่ที่ทำไมที่มีชีวิตอยู่เพื่อแสวงหาสิ่งสำเร็จทางโลกนะคะเป็นนายธนาคารเดี๋ยวจะต้องไปทำงานแล้วเป็นพ่อค้าเป็นอะไรไม่รู้อะนะคะดำรงกายเพื่ออะไรดำรงกายเพื่อไปหาสิ่งที่จะมาเป็นของเขานะคะคนใช้ชีวิตเหมือนกันเลยสองคนกินข้าวหายใจเหมือนกันคนหนึ่งอยู่เพื่อซื้อบ้านเพื่อซื้อรถเพื่อสำเร็จเพื่อขายของเพื่อดูแลพ่อแม่เพื่อเลี้ยงลูกนะคะอีกคนหนึ่งกินข้าวเหมือนกันในจานมีหมูเห็ดเป็ดไก่เหมือนกันแต่อยู่ด้วยทำไมดำรงกายเพื่อเจอประสบการณ์เพื่ออะไรเพื่อละวางตัวตนละวางให้ไกลจากกิเลสสองคนนี้กินข้าวเหมือนกันกินหมูเห็ดเป็ดไก่เหมือนกันแต่เป็นคนละคนจุดประสงค์ของการกินต่างกันนี่จุดเริ่มต้นก่อนข้อต่อไปคำสอนในพระพุทธศาสนาหรือพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้แล้วมันพาเราไปไกลกว่าสิ่งที่เกิดการตีความพระพุทธทาสท่านบอกว่ากินนะคะกินแต่ผักก็เป็นลิงเป็นข้างกินแต่เนื้อสัตว์ก็เป็นยักษ์ใช่ไหมพุทธบริษัทกินอาหารบริสุทธิ์คำว่าอาหารบริสุทธิ์ไม่ใช่อาหารสะอาดไม่ใช่กินน้ำค้างกินแบบหมอกอะไรอย่างนี้นะคะอาหารบริสุทธิ์จากการตีความอุปทานคือการหมายมั่นยึดมั่นมันว่ามันคืออะไรไม่ตีความเห็นพืชหรือสัตว์ในจานอาหารนั้นเป็นธาตุวัตถุไม่ได้ตีความว่านี่เป็นไก่นี่เป็นหมูนี่เป็นเนื้อนี่เป็นเนื้อสะโพกนี่เป็นเนื้อโกเบนี่เป็นหมูอันนี้เป็นไก่บ้านอร่อยกว่าไก่ฟาร์มอะไรอย่างนี้เรียกว่าการตีความหมายมั่นว่ามันคืออะไรถ้ายังมีการตีความหมายมั่นแปลว่ายังมีความยึดติดและมีกิเลสกินเพราะกิเลสคือความหลงความหลงนะคะกินเพราะตัณหาคือความอยากเห็นไหมคนกินเหมือนกันนั่งกินเหมือนกันในขณะที่เรากินข้าวในขณะที่พระฉันอาหารพระผู้ซึ่งตั้งปณิธานชีวิตว่าจะเป็นผู้ไกลจากกิเลสจะเป็นผู้เข้าใจชีวิตเป็นผู้ที่เห็นอะไรเป็นอะไรท่านฉันเหมือนที่เรากินเลยคนสองคนนี้อยู่ในที่เดียวกันในสารวัตรเดียวกันไม่เหมือนกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันไกลกว่าสิ่งที่เราจะมานั่งตีความว่าอันนี้เป็นอะไรอันนั้นเป็นอะไรนี่คือความหมายที่ลึกซึ้งและชัดเจนมากนะคะเพราะเวลาที่คุณมาเถียงกันเรื่องกินเนื้อสัตว์หรือไม่กินเนื้อสัตว์คุณก็จะไปเจอวิทยาศาสตร์การแพทย์คุณก็จะไปเจอเทคโนโลยีเขาเรียกว่าอะไรข้อความงานวิจัยการแพทย์ต่างๆคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์จะไม่ได้โปรตีนจากสัตว์ที่มีเนื้อแดงโปรตีนจากถั่วจากพืชไม่เหมือนกันกินไม่ถูกวิธีร่างกายเสื่อมโทรมยังไงนะคะบางคนบอกว่าเป็นไรร่างกายฉันเสื่อมโทรมไม่เป็นไรฉันไม่เบียดเบียนสัตว์ก็แล้วกัน
ในระดับหนึ่งเนี่ยมีความคิดที่ดีมีความเมตตาปราณีมีความรักต่อเพื่อนมนุษย์เพื่อนสัตว์ร่วมโลกนะคะแต่ก็ยังไม่สุดวันนี้ที่คุยเนี่ยกำลังพูดว่าถ้าเราจะไปให้สุดถ้าสุดจริงๆมันไม่มีเราถ้าไม่มีเราเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเรานิยามอะไรเป็นอะไรไม่ได้ไม่มีเราที่เราเรียกตัวเองว่าเป็นมนุษย์เราก็ไม่รู้จะเรียกหมาหมูกาไก่ต้นไม้ต้นหอมกะเพราผักชีว่าอะไรทุกอย่างก็เป็นเพียงธาตุเท่านั้นเองธาตุที่ถ่ายเทพลังงานให้กันทีนี้สเต็ปต่อไปอีกคือเราเอาพลังงานเขามาถ่ายเทให้เราเนี่ยทำไมคนหนึ่งก็กลับไปที่เดิมคนหนึ่งเอาพลังงานของเพื่อนร่วมโลกมาถ่ายเทให้เราเพื่อแสวงหาทรัพย์แสวงหาความสำเร็จกับอีกคนหนึ่งถ่ายเทพลังงานมาเหมือนกันแต่เพื่อดำรงกายเจอประสบการณ์และต้องการอิสรภาพต้องการเข้าใจอะไรที่มันมากไปกว่านั้นมากกว่าที่จะดำรงชีวิตแบบที่เขาเป็นกันนี่ไงปรินว่าพูดแบบนี้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นทีนี้ถ้าถามถึงกรณีพี่คนที่เขาประกอบอาชีพที่ขายเนื้อสัตว์ประกอบอาชีพที่ขายเนื้อสัตว์มันก็เหมือนการกินนั่นแหละค่ะไอ้คำที่บอกว่าบาปอยู่ที่คนทำกรรมอยู่ที่คนกินเนี่ยท่องตามกันมาคุณไม่เข้าใจมันจริงๆหรอกแล้วคุณก็ไม่เห็นว่ามันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าด้วยท่องตามกันมันเป็นสำนวนมันเป็นคำพ้องจองของถ้อยคำพยัญชนะมันก็อยู่ที่ว่าคุณประกอบอาชีพนี้โดยที่คุณเป็นใครแล้วคุณจะไปไหนคุณประกอบอาชีพนี้เพราะคุณจะไปไหนคุณจะไปเป็นมหาเศรษฐีคุณจะไปเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ผู้มีธุรกิจใหญ่โตถูกเชิญไปออกรายการอายุน้อย100 ล้านหรือคุณเป็นใครคุณจะไปไหนเห็นไหมวิธีคิดปรินถึงบอกว่าคุณเป็นผู้ศึกษาด้านจิตวิญญาณใครก็มาพูดให้คุณฟังไม่ได้มันต้องเห็นด้วยตัวคุณเองและเนี่ยประสบการณ์ก็เกิดกับชีวิตคุณแล้วความจริงของการใช้ชีวิตมนุษย์ปรินบอกแล้วมันมีความจริงและเหตุผลที่น่าเชื่อถืออะหลายระดับอย่างบางคนกินเจละเว้นเนื้อสัตว์ตลอดชีวิตนะคะถือว่าเป็นบุญแค่มาถือว่าเป็นบุญแค่มาถือว่ามีอานิสงส์เจตนาก็ไม่บริสุทธิ์แล้วแม้จะละจากการไม่กินเนื้อสัตว์ก็ตามเจตนาไม่บริสุทธิ์เพราะอะไรกินแล้วยังหวังผลเป็นการกระทำเพื่อหวังผลสนับสนุนตนยังคิดว่าเป็นการสะสมบุญยังหวังว่าการกินเจนี้ทำให้ฉันเจริญในหน้าที่การงานอานิสงส์ทำให้ฉันไม่ป่วยหรือไปขอพรไปแก้บนถ้าหายจากโรคนี้ถ้าพ่อแม่หายป่วยจะกินเจปี1 2 ปีหรือตลอดชีวิตล้วนแล้วแต่ยังเป็นการถามว่าเป็นการทำดีไหมแน่นอนจิตใจช่างบริสุทธิ์จิตใจช่างคิดถึงคนอื่นจิตใจช่างกตัญญูถูกไหมคะจิตใจช่างสะอาดในระดับหนึ่งแต่พูดแล้วว่าจะเอาสุดไหมถ้าเอาสุดไม่มีตัวตนมันไม่มีใครคุณจะไปหมายมั่นว่านั่นเป็นไก่ก็ไม่ได้หมายมั่นว่านี่เป็นมนุษย์เป็นคนก็ไม่ได้หมายมั่นว่านี่เป็นปลาก็ไม่ได้นี่คือถ้าจะเอาสุดถ้าเราไม่ไปสุดก็ไม่เป็นไรเราก็แค่ทำไปอย่าไปพูดถึงอานิสงส์แห่งการทำเมื่อไหร่พูดถึงอานิสงส์แห่งการทำความเห็นแก่ตัวมันก็เกิดเพราะต้องการผลนั้นสะท้อนกลับมาหาตัวนี่เรียกว่าเห็นแก่ตัวทำเพื่อตัวเองการทำเพื่อตัวเองก็เป็นกิเลสเป็นความอยากแล้วก็มีอุปทานคือหมายมั่นว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้แปลความตีความให้ชื่อให้ความหมายกับสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลา
นี่ค่ะ สิ่งที่อยากจะคุยในวันนี้ เพื่อความเข้าใจไปอีกขั้นหนึ่งเห็นไหมคะ ทีนี้พอจะเห็นภาพไหมว่าเวลาที่พระเขาฉันอาหารน่ะ แล้วเขาฝึกการเนี่ยไอ้วิธีคิดแบบเนี้ยจากการฉันอาหารนะเขาฝึกยังไง พระที่เขามีเป้าหมายของเขาว่าเขาจะไปทางหลุดพ้นเนี่ยเขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าที่เขากินน่ะคือก๋วยเตี๋ยว คือไก่ทอด โยมนี่ก็ช่างสรรหาเนี่ยเอานู่นเอานี่มาถวายนะคะ อยากให้พระอาจารย์ทานอาหารดีๆ ฉันดีๆ จะได้แข็งแรง อยู่เป็นที่พึ่งให้ดิฉันไปนานๆ ก็เห็นแก่ตัว พระที่ท่านพิจารณาคืออะไร ก็คือท่านต้องพิจารณาให้จิตของท่านเข้าใจว่า กินนะหยิบกินเข้าไปเนี่ยเป็นธาตุเป็นวัตถุ ไม่มีเธอไม่มีฉันเพียงแค่ดำรงกายเพื่อยังมีกายสังขารมีหัวสมองมีอะไรคิดสิ่งต่างๆที่มันจะพาเข้าใจเข้าถึงกลับสู่สิ่งนั้นแค่นี้เป็นถึงบอกว่าคุณไม่ต้องไปปฏิบัติธรรมหรอกแค่คุณกินข้าวเนี่ยทุกวันคุณต้องกินอยู่แล้ววันละตั้ง3 มื้อเห็นอะไรเป็นอะไรไหมในการกินข้าวไม่เกี่ยวกับว่าจะไปเดินจงกรมหรอกหลายคนดูย้อนหลังอยู่นะคะอย่างข้อความที่อ่านให้ฟังนะคะในส่วนของหลวงปู่แหวนคุณวิภาบอกสวัสดีค่ะคุณปรินพูดอะไรมาก็โดนใจไปหมดปรินก็พูดตามความเข้าใจการเห็นของปรินนะส่วนคุณจะเห็นเป็นอย่างไรก็ไปว่ากันนะคะที่หลวงปู่แหวนท่านได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะที่หยิบยกขึ้นมาท่านบอกว่าคนเราจะกินอะไรไม่สำคัญสำคัญที่ว่ากิเลสตัณหาตัดได้หรือเปล่าเห็นไหมเราทำอะไรด้วยกิเลสหรือเปล่าเนี่ยงานภายในที่เราคุยกันเนี่ยงานภายในก็คืออันเนี้ยการเห็นตัวเองคือระดับหนึ่งมันต้องเห็นตัวเองก่อนคือเห็นอัตตาเห็นตัวเองก่อนแล้วมันถึงจะไปถึงการวางได้ถ้าเราไม่เห็นว่าเราจะวางอะไรเราจะรู้ไหมว่าอะไรที่เราต้องวางบ้างนะคะเพื่อจะได้ไม่ต้องมีอะไรทีนี้เราทำอะไรเราทำด้วยกิเลสหรือเปล่าอย่างคุณจะไปหาทรัพย์เนี่ยคุณจะไปขายของคุณจะไปทำอาชีพเนี่ยคุณทำไปเลยคุณไม่ต้องรู้สึกผิดคุณจะขายของคุณจะทำผลิตสินค้าอะไรคุณก็ทำไปไม่ต้องไปรู้สึกผิดแต่จุดตั้งต้นมันต้องมาก่อนว่าทำไมแล้วขณะทำนะเป็นใครทำไปด้วยความอยากหรือเปล่าทำไปด้วยกิเลสหรือเปล่าหรือทำไมเพราะอะไรถึงแม้เราจะเดินทางด้านจิตวิญญาณหรือคุณจะมาเป็นคนสปีกพูดไลฟ์ที่คุณอยากทำต้นเรื่องบอกอยากทำเหมือนปรินคุณไม่ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตเหรอคุณไม่ต้องเสียค่าไฟหรือไงล่ะคุณจะไลฟ์ขึ้นมาเนี่ยคุณไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องอาบน้ำหรือไงล่ะยาสีฟันสบู่ขอใครฟรีได้ไหมล่ะคุณไม่ต้องกินข้าวเหรอคุณไม่ต้องให้ตังค์พ่อแม่ใช้เหรอทุกเดือนน้ำมันรถคุณไปขอใครอ่ะใช่ไหมไม่ต้องไปรู้สึกว่ามันผิดไปฟังเทปคนดีมีตังค์แล้วก็หลายๆเทป
เราข้ามเรื่องนี้ไปแล้ว รู้สึกจะมีเทปหนึ่งที่พูดเรื่องว่า คนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะปรินก็ตั้งชื่อเองก็จำไม่ได้นะ คนที่เดินทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยเออคิดเรื่องเงินผิดไหมหรืออะไรประมาณเนี้ยไปดูนะ ไปดู เทปเก่าๆไปขุดดู แค่มันต้องรู้ว่าเราทำไปด้วยอะไร คุณรู้ไหมว่าวันก่อนปรินเข้าไปดูข่าวในเว็บอย.นะคะ แล้วเห็นตำรวจที่เขาเข้าไปทลายแหล่งผสมครีมอ่ะปรินก็เอาให้แฟนดูว่าเนี่ยคุณดูดิเขาผสมกันอย่างเงี้ยผสมครีมกันอย่างเงี้ยหลังบ้านน่ะกรอกใส่ใส่ตัวบีบเหมือนบีบขนมเค้กอ่ะแล้วก็บีบเข้าไปแล้วก็ซีนอยู่หลังบ้านแล้วไอ้หน้ากล้องนี่ก็โอ้โหมาไลฟ์ขายโดนทลายถ้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องถามว่าขายของเหมือนกันจะเอาตังค์เหมือนกันแต่จุดเริ่มต้นเป็นใครเป็นผู้มีกิเลสเป็นผู้มีความอยากถ้าแบบนั้นเราต้องไปจัดการกิเลสกับความอยากของเราส่วนว่าถ้าถามปรินนะว่าทำไมแต่ละคนถึงมีอาชีพที่ไม่เหมือนกันทำไมบางคนต้องไปอยู่ในสายอาชีพที่มันต้องขายสัตว์ขายสิ่งที่มีชีวิตแต่บางคนเขาก็ไปทำไอ้สิ่งอื่นอย่างเงี้ยมันก็คงจะเป็นพลังงานสัมพันธ์มาเป็นพลังงานสัมพันธ์มาทีนี้ถ้าคุณไม่ได้เอาแนวคิดมนุษย์มงคลไปใช้คุณจะหาทางออกชีวิตไม่เจอนะคะคุณจะอยู่กับความรู้สึกผิดไปจนตายเพราะคุณเลิกไม่ได้บางคนขายแผงหมูแผงไก่ในตลาดทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่บางคนขายก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าแล้วตัวเองมาทำด้วยความรู้สึกว่าฉันบริสุทธิ์ฉันไม่อยากทำเลยก็ไม่ได้แล้วรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตคุณหาทางออกไม่ได้เลยคุณต้องไปเอาหลักคิดมนุษย์มงคลที่เป็นพูดหลายๆเทปว่าสถานการณ์ข้างนอกนั่นมันอยู่ข้างนอกคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรไปดูอาชีพมหัศจรรย์คำว่าอาชีพมหัศจรรย์เนี่ยปรินหมายถึงทุกอาชีพจริงๆที่มันไม่ได้ทำร้ายคนอื่นแบบนรกแตกอะเช่นขายยาเสพติดขายของผิดกฎหมายอันนั้นก็คงจะไม่ใช่นะคะอันนั้นคือคุณมีสิทธิ์จะทำอย่างอื่นละแต่คุณไม่เลือกเพราะมันได้ตังค์น้อยหรือมันได้เงินช้าก็แล้วแต่ไม่ใช่ปรินพูดถึงอาชีพที่ทุกอาชีพคือการเยียวยาผู้คนคุณกำลังเยียวยาคนหิวคุณกำลังทำให้คนที่ต้องการดำรงกายเพื่อพบประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมีแรงมีอาหารสารอาหารเข้าไปดำเนินชีวิตต่อถูกไหมคุณกำลังเยียวยาและทุกสถานการณ์นั้นเป็นสัจธรรมทั้งหมดคือสนามของการเข้าใจสัจธรรมทุกเรื่องเลยที่คุณทำอยู่ตอนนี้แม้กระทั่งเมื่อกี้พูดถึงการกินข้าวแม้กระทั่งการขับถ่ายแม้กระทั่งการนอนการนั่งการยืนการเดินมันล้วนแล้วแต่เป็นสนามของการเข้าใจสัจธรรมทั้งนั้นอาชีพคุณก็เหมือนกันคุณเลือกไม่ได้คุณเปลี่ยนอาชีพไม่ได้คุณทำมาแล้วคุณไม่รู้จะทำอะไรแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจแบบที่มนุษย์มงคลคุยกันในทฤษฎีกลับหลังหันคุณก็เหมือนกับอยู่กับความผิดไปตลอดชีวิตถ้าพูดแบบสมัยใหม่ที่ New Age เขาคุยกันก็คือความรู้สึกผิดอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกนั่นก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำความเข้าใจอีกถ้าไม่ทันในการดำรงกายนี้ก็ต้องมาอีกมาเข้าใจมันใหม่แล้วเราจะเจอกันไหมก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ อย่างการยึดติดผลลัพธ์เนี่ยนะคะปรินก็จะพูดเสมอเลยมีสมาชิกหลายๆคนนะคะที่ฟังรายการอาจจะฟังมามากน้อยแล้วแต่แล้วก็บอกว่าเนี่ยชีวิตพี่ดีขึ้นได้อันนู้นได้อันนั้นได้อันนี้เนี่ยปรินก็จะบอกเสมอว่ายินดีด้วยค่ะไปต่อยินดีด้วยค่ะไปต่อคำว่าไปต่อไม่ได้แปลว่าให้ได้สิ่งนั้นมามากๆขึ้นนะคะคุณได้อยู่แล้วคุณจะได้ยิ่งขึ้นไปนะคะ แต่คำว่าไปต่อคือเลยมันไปให้ได้นะเลยจากการยึดติดผลแห่งการทำนี้ไปให้ได้
มันไม่น่าตื่นเต้นอะไรถ้าคุณรู้ว่ามันก็แค่กด มันก็แค่กด มันก็แค่ได้มาในสิ่งที่คุณทำไว้ มันไม่น่าตื่นเต้นอะไรเลย อย่ายึดมันมาเป็นความประสบความสำเร็จ เอามันมาเป็นความสำเร็จไม่ได้เพราะมันยังเป็นแค่มายา จะเป็นผลลัพธ์ด้านอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดทางกายภาพ มันล้วนแล้วแต่เป็นภาพมายา มันจับต้องไม่ได้เดี๋ยวมันก็หายไป ไปต่อ ไปต่อคือคุณตอนนี้พอคุณได้ผลลัพธ์ทางชีวิตมา เช่นคุณขายของดีขึ้น คุณมีเงินจุนเจือครอบครัวได้มากขึ้น มันช่วยเหลือทางกายภาพคุณไปแล้ว ที่เหลือคุณต้องไปต่อ คุณต้องไปถึงเรื่องข้างในให้ได้ อย่าไปหยุดอยู่ตรงนั้น คนหยุดอยู่ตรงนั้นเยอะแยะ เป็นป้ายที่คนชอบจอด เป็นจุดชมวิวที่คนมักจะมาหลงไหลแล้วก็ไม่ไปต่อ หลงไหลใฝ่ฝันนอนตายกันเกลื่อนไปหมดณจุดชมวิว ไปต่อ นี่คือสิ่งที่อยากจะนำมาคุยในวันนี้นะคะสั้นๆ แต่คิดว่าคงจะครบถ้วนสำหรับการคิดเรื่องแบบนี้ ในขณะที่คุณมองป้ายนี้นะคะ เรื่องการไม่สามารถนิยามอะไรเป็นอะไรได้ มันจะเกิดข้อสงสัยในชีวิตคุณขึ้นมาอีกว่า อย่างนั้นถ้าเราฆ่าสัตว์ เราเป็นโรงฆ่าสัตว์ แล้วเราเห็นว่าเป็นแค่เพียงธาตุหนึ่งเท่านั้นน่ะ แล้วจิตใจของสัตว์ล่ะปรินถึงบอกว่าความเข้าใจบางเรื่องมันไม่สามารถนึกคิดได้ตามเหตุผลแบบที่มนุษย์เข้าใจนะคะ แล้วเรื่องบางเรื่องมันจะถึงเวลาคุณจะรู้เอง เอาเป็นว่าการใช้ชีวิตในช่วงนี้ทำยังไงให้คุณหันมาทิศทางที่มันถูกเขาเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิให้ได้ก่อน ไม่ใช่การหลงผิดเห็นผิด แล้วก็พาชีวิตไปประสบกับปัญหา เพราะถ้ามันไปถึงป้ายไม่มีอะไร มันก็ไม่มีอะไร ความรู้สึกของใครก็ไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่ถามว่าการพูดเรื่องนี้อันตรายไหมอันตรายสิ ถ้าคนที่ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีเอาไปใช้ล่ะ ใช้ผิดอ่ะ คนไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีก็คือ ฉันมันไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหมมันไม่มีเธอไม่มีฉันจะฆ่าเธอก็ได้ ฉันจะขโมยของเธอก็ได้ ฉันจะทำร้ายเธอก็ได้นะสุดแล้วมันไม่มีใครนี่ แต่ถ้าคนที่เข้าใจคำว่าไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีเราไม่มีเขาจริงๆอ่ะเขาจะไม่ทำแบบนั้น เพราะคนที่ยังเอาข้อนี้ไปใช้เพื่อประโยชน์ของตัวเองขโมยของมาเป็นของเราก็ยังต้องมีเราสิแค่เอาไปเป็นข้ออ้างว่าไม่มีเขาไม่มีของใครไม่มีใครเป็นเจ้าของเอามาเป็นของฉันก็ยังมีตัวฉันคนที่เข้าใจจริงๆเขาก็ไม่ทำเห็นไหมมันมีแต่คนหลงเท่านั้น เนี่ยมันตอบคำถามว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยู่เป็นอะไรดำรงอยู่เป็นอะไรตอนนี้เป็นอะไรแล้วเราจะไปไหนเราถึงจะรู้ว่าเราจะทำอะไรเราจะไม่ทำอะไรแล้วสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันคืออะไรมันถึงจะเห็นแบบนี้คิดว่าน่าจะเคลียร์นะคะเพลงมาค่ะพี่กมลพรบอกเพลงมาค่ะไม่มีอะไรให้ยึดมั่น มนุษย์เรานั้นเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตนแสงสีมายาก่อภาพจากธาตุหมุนวนสร้างตัวสร้างตนยึดติดตัวเราของเราขึ้นต่ำมากคีย์ต่ำมากทุกสิ่งที่มีคือของโลกเราใช้ประโยชน์ครอบครองเพียงชั่วคราวดำรงกายาเพื่อพบทุกข์สุขร้อนหนาวเห็นภาพตัวเราปรุงแต่งอัตตาของตน
แม้แต่การอยากเป็นคนดีแม้แต่การรู้สึกว่าตนบริสุทธิ์ก็คือการปรุงแต่งกับดักนักศึกษาไปดูนะจิตเดิมแท้แห่งสากลโลกไร้ความเศร้าโศกไร้ทั้งความสุขล้นสุขจริงสงบแท้ไม่อิงสิ่งนอกตัวตนสัจธรรมเป็นของทุกคนจงเห็นจริงตามจริงไม่มีอะไรให้ยึดมั่นกลับหลังหันภายในมีแล้วทุกสิ่งตัวกูของกูสละได้จะพบของจริงหยุดการอ้างอิงทุกสิ่งมาเป็นของเราแม้กระทั่งการนิยามสิ่งอื่นก็คือการอ้างอิงถึงตัวเองทั้งหมดมองในมุมนี้ดูนะคะหยุดการอ้างอิงทุกสิ่งมาเป็นของเราแปลว่าแม้แต่คุณนิยามว่านั่นหมูนี่หมานั่นปรินนี่ฉันนั่นแม่นั่นพ่อนั่นลูกนั่นฉันก็เป็นการอ้างอิงมาที่ตัวเองทั้งหมดอะไรกันมีคนถามว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนี่คุณไม่ได้ดูรายการของดิฉันเลยหรือว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงอะไรไม่ได้ดูเลยหรืออย่างไร ฮะเพลงนี้มันดังไปทั่วโลกแล้วเขาร้องกันดังไปทั่วโลกแล้วคุณมันดังไปทั่วโลกแล้วคุณดนตรียังไม่เสร็จนะคะให้ฟังเดโมก่อนเดโมดนตรีอันนี้เป็นเดโมนะคะเดี๋ยวเวอร์ชั่นจริงจะเร็วกว่านี้ ไม่มีอะไรให้ยึดมั่นมนุษย์เรานั้นเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตนแสงสีมายาก่อภาพจากธาตุหมุนวนสร้างตัวสร้างตนยึดติดตัวเราของเราทุกสิ่งที่มีคือของโลกเราใช้ประโยชน์ครอบครองเพียงชั่วคราวดำรงกายาเพื่อพบทุกสุขร้อนหนาวเห็นภาพตัวเราปรุงแต่งอัตตาของตนจิตเดิมแท้แห่งสากลโลกไร้ความเศร้าโศกไร้ทั้งความสุขล้นสุขจริงสงบแท้ไม่อิงสิ่งนอกตัวตนสัจธรรมเป็นของทุกคนจงเห็นจริงตามจริงไม่มีอะไรให้ยึดมั่นกลับหลังหันภายในมีแล้วทุกสิ่งตัวกูของกูสละได้จะพบของจริงหยุดการอ้างอิงทุกสิ่งมาเป็นของเราเพลงนี้ร้องได้ไม่มีลิขสิทธิ์หมายถึงว่า Facebook เนี่ยจะไม่แจ้งเตือนลิขสิทธิ์เพราะว่าเจ้าของลิขสิทธิ์นั่งอยู่นี่นะคะผู้ประพันธ์คำร้องและทำนองคือดิฉันเองให้โปรดิวเซอร์นะคะทำงานกับ GMM Grammy เป็นคนทำดนตรีให้นะคะไม่เข้ายัง
มนุษย์เรานั้นเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตนใช่ไหมเนี่ยจะโซโล่ยาวไปนะให้เขาไปแก้อยู่นะคะไม่มีอะไรให้ยึดมั่นอ๋อไปแล้ว ไร้ความเศร้าโศกไร้ทั้งความสุขล้นสุขจริงสงบแท้ไม่อิงสิ่งนอกตัวตนสัจธรรมเป็นของทุกคนจงเห็นจริงตามจริงไม่มีอะไรให้ยึดมั่นกลับหลังหันภายในมีแล้วทุกสิ่งตัวกูของกูสละได้จะพบของจริงหยุดการอ้างอิงทุกสิ่งมาเป็นของเราหยุดการอ้างอิงทุกสิ่งมาเป็นของเราพอดีนักร้องกับนักดนตรีมาคนละโรง นักดนตรีกับนักร้องนี่จ้างมาคนละค่าย สุขใจจังค่ะฟังเพลงนี้แล้วต่อมน้ำตาซึมเบ้าเลยนะพี่ชาบอกเพราะมากค่ะคุณปรินแต่งเองร้องเองนักเลงพอใช่กูไม่ง้อใครทั้งนั้นแหละเวลาเอาเพลงคนอื่นมาเปิดนะมันมาแล้วมันแจ้งลิขสิทธิ์มาแม้กระทั่งบทสวดในในเอ่อใน YouTube อ่ะบทสวดนะคะเพลงเจ้าแม่กวนอิมเสียงเด็กเสียงอะไรมีลิขสิทธิ์หมดเนี่ยจ้าถ้าคุณอัพขึ้นไปเมื่อไหร่มันจะมีแจ้งมาแล้วค่ะคุณถูกแจ้งเตือนลิขสิทธิ์นะคะ ดิฉันเบื่อค่ะแล้วก็แหมเพลงก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่งเองก็ได้นะคะแต่งเองร้องเองจ้างทำดนตรีเองนักเลงพอนะคะห้องอัดกูจ้างหมดนะคะแล้วก็จดลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาด้วยเรียบร้อยนะคะเพลงนี้สรุปรวบองค์ความรู้ตัวรู้ตนรู้ตื่นรู้เบิกบานแห่งเพจรวยเฮงเก่งดีจริงๆค่ะถ้าติดตามฟังตลอด500เทปจริงขอบคุณในมิติที่ดีงามขอบคุณนะคะเพลงเพื่อชีวิตของแท้ เพื่อชีวิตของทุกคนนะคะเอาล่ะขอบคุณทุกคนนะคะก็วันนี้พูดแค่นี้ค่ะเพราะว่าตั้งใจมาพูดเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะถ้าเป็นประโยชน์กับสมาชิกก็ขอให้ขอบคุณไปยังต้นเรื่องด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าต้นเรื่องคงจะได้ฟังรวมไปถึงมันจะได้ช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าใจสิ่งที่มันค้างคาใจไปอีกระดับหนึ่งนะคะเรายังไม่สามารถพูดได้หรอกว่าเราเข้าใจถ่องแท้แล้วณวันนี้เนื่องจากว่าหลายๆครั้งเหมือนมีพี่ท่านหนึ่งไลน์มาบอกปรินว่าฟังรายการตลอดนะปรินแล้วก็รู้สึกแล้วว่ามันอย่างนี้เข้าใจนะคะแต่พอไปเจอสถานการณ์จริงๆบางทีมันก็ยังมีคิดอยู่นะรู้สึกพี่เจี๊ยบใช่ไหมพี่เจี๊ยบเล่าให้ฟังว่าอยู่ต่างประเทศนะคะเล่าให้ฟังว่ามีคนมาส่งของที่บ้านนะคะเป็นบริษัทส่งของเนี่ยทีนี้เวลาเขามาส่งของเนี่ยเขาก็ขับรถมาแล้วถ้ามันเป็นของชิ้นเล็กๆอะค่ะคนมาส่งเนี่ยเป็นคุณสุภาพบุรุษเป็นผู้ชายนะคะเขาจะใช้วิธีก็คือเรียกเราออกจากบ้านมานะคะจะกดแต่เรียกอะไรก็แล้วแต่เราก็ออกมาจากบ้านอะไรเหรอนะคะเขาก็จะบอกมีของมาส่งแล้วเขาจะกวักมืออย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเขาก็นั่งอยู่บนรถนะกวักมือแล้วก็ยื่นของให้แล้วก็ยื่นเอกสารให้เซ็นแล้วเขาก็ขับรถออกไปถ้าเป็นของชิ้นใหญ่เขาถึงจะลงมาเปิดที่บรรทุกรถแล้วก็ยกของมาให้เราทีนี้พี่เจี๊ยบบอกว่าปรินขนาดพี่ฟังรายการทุกวันนะเรื่องไอ้การไม่มีตัวกูของกูอะไรการไม่ยึดติดอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ยังรู้สึกโกรธเลยอะบอกเอาโกรธเขาเรื่องอะไรอะก็มันดูไม่มีมารยาทอะเราเป็นผู้หญิงอะแล้วไอ้แต่ผู้ชายมากวักมืออย่างเงี้ยปรินเคยสมัยตอนเป็นวัยรุ่นน่ะมีความรู้สึกเหมือนกันว่าถ้าใครก็ตามมากวักมือเรียกเราอย่างเงี้ยนะคะเจ้าหน้าที่พนักงานจะเรียกเราเนี่ยนะคะคือเราเนี่ยยิ่งสังคมบ้านเราเป็นสังคมมารยาทนะคะมารยาทมันก็เหมือนมารยานั่นแหละเนาะมารยาทกับมารยาคล้ายๆกันนะคะ
สังคมมารยาทจะถือยศถืออย่างถือถูกถือผิดถือนู่นถือนั่นถือนี่เต็มไปหมดเลย ถ้าแบบเรียกเราเรียกเชิญคุณปรินครับโอเคอุ้ยรีบไปนะคะถ้าแบบหันมาอ้าวมานี่ดูไม่มีมารยาทดูไม่ให้เกียรติพี่เจี๊ยบบอกพี่รู้สึกแบบนั้นเลยปรินนะคะทีนี้ตอนจังหวะที่เดินกลับรับของเสร็จแล้วตอนไปนี่ไม่พอใจในใจไม่พอใจนะก็รับของกลับมาเดินกลับก็คิดในใจว่าเฮ้ยเรานี่มันยึดติดเปล่าวะ แบบนี้มันยึดติดนี่หว่านะคะยึดติดตัวตนของเรายึดติดความเป็นหญิงเป็นชายยึดติดมารยาทว่าคนนั้นจะต้องมีมารยาทกับเราอย่างนู้นอย่างนี้เฮ้ยเห็นการยึดติดของตัวเองแล้วก็วางมันลงซะจบจบปิงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกประสบการณ์ปริงก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะจะหยิบมาเล่านะคะในรายการเพราะว่าแต่ละวันในข้อความสมาชิกเรามีอยู่10,000กว่าคนนะคะในไลน์นะคะเพราะฉะนั้นก็ท่านที่ส่งข้อความกลับมาอะไรต่างๆปริงก็พยายามอ่านแล้วก็ท่านใดที่มีหัวข้อที่น่าสนใจก็จะหยิบมาคุยกันแบบนี้นะคะขอบคุณครูรุในตัวคุณค่ะขอบคุณครูรุในตัวปริงขอบคุณมหาเศรษฐีปรินแก้ววัชรพล ขอบคุณพลังแห่งพระผู้สร้างและสิ่งนั้นอันเป็นอนันต์นะคะ ขอบคุณพลังต้นกำเนิดของเราทั้งปวงนะคะที่เป็นเราอยู่ ปัจจุบันนี้ก็เป็นเราอยู่ แต่เรากำลังมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่กำลังคลี่คลายตัวเองนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่มาเจอกันนะคะ สิ่งใดเป็นประโยชน์หยิบไปใช้นะคะ สิ่งใดเห็นว่ามันรบกวนจิตใจก็วางมันไว้ที่นี่นะคะ แม้ว่าเราจะไม่สนใจมันก็อยู่ของมันแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของสัจธรรมความจริง มันไม่แคร์หรอกว่าเราจะเชื่อมันหรือเปล่า หรือเราจะเข้าใจมันไหม มันก็อยู่ของมันไปแบบนั้นนะคะ ในเรื่องทางโลกค่ะ ใช้ชีวิตทำอาชีพมหัศจรรย์เข้าใจชีวิตบูรณาการ500เทปไปใช้นะคะ จะตื่นหรือหลับก็รับ100 ล้านพันล้าน มีเงินก็ใช้ มีบ้านก็อยู่ มีรถก็ขับ มีอะไรมาก็เป็นไปนะคะ มีกระเป๋าก็ใช้ไปนะคะ แต่ให้รู้เนื้อรู้ตัวเข้าใจตัวเอง รวยแล้วหันหลังกลับนะคะ ดูชีวิตตัวเองว่าเราเกิดมาทำไม ความหมายที่แท้จริงของชีวิตคืออะไร และสุดท้ายเป็นอิสระจากมันนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ